อยากจะโฟกัสตรงเนี้ยเพื่อพัฒนาพวกเราเองอะให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ที่พร้อมที่จะไปอยู่จุดนั้นแล้วเดี๋ยวเวลาโอกาสหรืออะไรก็ตามมันจะพาเราไปถึงจุดนั้นเองเรื่องของการรับรู้ความรู้สึกกับสภาพจิตใจอ่ะมันห้ามไม่ได้ว่าเราจะอยู่ในระดับไหนแต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นคนที่โตแล้วหรือไม่โตเว้ยพวกผมรู้สึกว่าการที่ดอกไม้จะเติบโตได้อย่างสวยงามมันก็ต้องผ่านพายุฝนอยู่แล้วผมอยากจะให้สิ่งนี้อย่างน้อยมันเป็นกำลังใจไม่มากก็น้อยให้กับหัวใจใครสักคนที่รู้สึกว่าหมดไฟเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราเคยให้อะไรไว้กับผู้คนก็คือดนตรีที่เราทำไว้ผมก็เลยอยากเป็นนักดนตรีแบบนี้ 3, 2, 1 สวัสดีครับพวกเราซุปเปอร์ไทยสวัสดีครับผมพีนัทซุปเปอร์ไทยครับผมสวัสดีครับผมเพลงไทยซุปเปอร์ไทยครับสวัสดีครับทาดาลีซุปเปอร์ไทยครับสวัสดีครับนินจาซุปเปอร์ไทยครับพวกเรา4คนคือเคยเจอกันในรายการครับพวกเราฟอร์มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหมือนหลังจากนั้นมาในรายการเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันเป็น 3-4 เดือนเลยครับที่เรากินนอนด้วยกันตื่นมาเจอหน้ากันทุกวัน หิวไปกินข้าวเหนื่อยหรือว่าบางวันที่มันรู้สึกท้อเราก็มานั่งคุยกันเราใช้ชีวิตด้วยกันอย่างนี้ทุกวันมาเป็นเวลาเกือบ4 เดือนได้ครับแล้วด้วยจากเวลามันก็ค่อยๆทำให้พวกเราเริ่มแบบสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆเห็นว่าความฝันเราทั้ง4คนมันทิศทางเหมือนกันนะแล้วหลังจากจบรายการพวกเราก็เลยมาตั้งหลักกันใหม่มานั่งคุยกันว่าต่อจากนี้ยังไงดีจนเริ่มตั้งแต่เราเช่าห้องซ้อมกันเองนัดกินข้าวนัดคุยว่าเฮ้ยเอาไงดีวะหลังจากนี้แบบหาทุกวิถีทางสี่คนเราจะเอายังไงกันต่อจะไปต่อหรือพอสุดท้ายคำตอบก็คือเราไปต่อครับผมรู้สึกว่าการทำงานกับพวกเขาแล้วก็การใช้ชีวิตกับพวกเขาหลังจากนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้ผมแบบว่าแฮปปี้และเดินบนเส้นทางนี้ต่อไปได้อย่างดีเพราะว่านี่จะเป็นผมก็บอกทุกคนตลอดว่านี่เป็นการเดินทางในวงการบอยแบนด์ครั้งสุดท้ายของผมแล้วเช่นกันซึ่งพี่ๆก็โอเคเขายินดีที่จะถ้าผมจำเป็นต้องปิดจบเส้นทางนี้ในวันหนึ่งเขาจะทำให้ความฝันของผมเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดสำหรับผมรู้สึกว่าเวลาเราคุยกันมันจะไม่มีคำว่าฉันผมทุกคำมันจะเป็นคำว่าเราซึ่งผมรักในสิ่งนี้มากจริงๆแล้วความฝันหรือแพชชั่นที่ผมมีจริงๆผมวางไว้สูงมากๆแล้วแบบว่ามันไปไกลมากๆอะไรเงี้ยซึ่งณจุดที่มาเจอกันเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นแพชชั่นที่เรามีที่เราทุ่มเทกับสิ่งนี้ก็เป็นเหมือนกันมันทำให้ทุกอย่างมันโฟล์มากแล้วก็ที่ผมรักที่สุดเลยกับสิ่งนี้คือความจริงใจที่ผมรู้สึกว่าแบบหายากจริงๆคือความจริงใจที่แบบทุกคนมีให้กันเราไม่จำเป็นจะต้องมาสร้างตัวตนหากันเลยเราคือเป็นตัวเองได้ 100% ในการที่เราอยู่ด้วยกัน4คนผมก็เลยรู้สึกสบายใจและอยากจะเดินต่อกับซุปเปอร์ไทยไปให้สุดทางถามได้ไหมคะว่าเป้าหมายสูงสุดคืออะไรที่วางไว้จริงๆผมรู้สึกว่าเป้าหมายสูงสุดแรกของผมที่ณตอนนี้คือผมอยากมีคอนเสิร์ตระดับ global ก็คือการที่เราจะมีคอนเสิร์ตระดับ global ได้คือเราต้องดังไปถึงระดับโลกซึ่งอันนั้นคือเป้าหมายแรกของผมที่สูงสุดแต่ผมเชื่อว่าถ้าผมไปถึงจุดนั้นผมก็จะมีเป้าหมายที่สูงกว่านั้นไปอีกเรื่อยๆแต่ณตอนนี้ผมมองที่ตรงนี้ครับผมแล้ว3 เมมเบอร์ทำให้เรามองเห็นภาพนี้ชัดขึ้นไหมคะชัดขึ้นมากๆเลยครับคือวันไหนที่เรารู้สึกเริ่มท้อหรือเริ่มแบบอะไรขึ้นมามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรไฟใช้คำนี้ง่ายเข้าใจง่ายสุดจะมีไฟจากทุกๆคนที่ช่วยกันเติมคนละนิดคนละหน่อยแต่สุดท้ายพอมันอยู่รวมกันปุ๊บมันทำให้แบบโอเคความฝันนั้นมันไม่เคยลิบหลี่ลงไปเลยมันยังชัดอยู่เสมอใช่ครับเหมือนที่พี่นาพูดทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเรามีแต่คำว่าเราทั้งนั้นเลยมันจะไม่มีแบบผมคิดว่า
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนู้นดีกว่าซึ่งเวลาเราแบบดิสคัสกันแต่ละอย่างอะทุกๆอย่างเลย เราจะเอาความคิดของทุกคนมาไว้ตรงกลาง แล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุด เราจะแบบไม่เอาใครเป็นใหญ่กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพูดตรงๆนะครับ ตอนนี้วงเราอะมันเราก็ยังไม่ได้บอกตำแหน่งของกันและกันเนาะยังไม่ได้บอกให้ทุกคนได้รู้ แต่สำหรับส่วนตัวเราคิดว่าเราไม่มีตำแหน่งเว้ยเพราะทุกคนอะเป็นได้ทุกอย่างจริงรวมถึงลีดเดอร์หรือผู้นำด้วย ทุกคนสามารถนำทางทุกอย่างได้คนละเวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยเป็นไอดอลมาก่อนเหมือนกันผมเคยเดบิวต์มาเหมือนกันผมเคยมาที่นี่ด้วยแหละ พี่ก็เคยขับรถด้วยแหละ ใช่มาครับแล้วก็แน่เหมือนที่ผมบอกเหมือนผมอกหักอ่ะพอวงเก่าของพวกผมแยกกันอะไรเงี้ยก็เอาจริงตอนนั้นบอกตรงๆว่าแบบไฟมันหายแทบจะหายไปแล้วมันเหลือแค่นี้ใช่แล้วเราก็เลยโอเคลองไปเวอื่นบ้างอะไรเงี้ยลองไปแสดงซีรีส์ก็รู้สึกว่าสนุกดีตอนนั้นก็เลยโฟกัสไปทางซีรีส์เลยแล้วอยู่ดีมีโอกาสหยิบยื่นมาจากผู้ใหญ่ให้เราลองไปประกวดรายการหนึ่งแล้วก็ตอนแรกเราแบบอยากปฏิเสธมากเลยเราเหนื่อยแล้วจริงๆอ่ะเพราะว่าตอนนั้นทำเราเจ็บมากอะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายก็คือโอเคลองก็ลองแบบเราลองกลับไปคุยกับแม่กับพี่สาวเราอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้ลองกลับมาอีกครั้งเพราะว่าแม่ก็คอยเตือนสติตลอดว่าอย่าลืมว่าฝันจริงๆของเราอ่ะคืออะไรใช่โอเคผมก็ไปลองตอนนี้แบบไม่มีอะไรมาหยุดยั้งการอยากเป็นศิลปินของผมได้แล้วใช่ผมว่ามันยากทุกช่วงเลยความยากง่ายมันต่างกันด้วยวัยที่เราเป็นตอนนั้นและสิ่งที่เราเจอตอนนั้นด้วยการ handle มันเลยต่างกันออกไปถ้าสมมุติผมณตอนนี้ไปเจอเรื่องณตอนนั้นผมคงคิดว่าเป็นเรื่องที่เบามากใช่แต่ว่าณตอนนั้นผมก็คงยังเด็กด้วยผมก็เลยรู้สึกว่ามันหนักใช่ครับ ก็ของผมจริงๆเริ่มตั้งแต่เด็กมากตั้งแต่5-6 ขวบก็คือเริ่มเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเพราะว่าตามพี่สาวพอมีโอกาสได้ไปเล่นละครเวทีได้เจอถ้าเล่าแบบตอนนั้นเลยก็คือผมได้เจอพี่บี้สุกิจแล้วสมัยนั้นนะต้องบอกกันเลยว่าตอนเรา5-6 ขวบอะพี่บี้ดังมากในประเทศไทยแล้วเราได้ไปทำงานกับเขาเลยทำให้เราแบบว้าวเป็นจุดแรกที่เราอยากเป็นแบบพี่บี้แต่สุดท้ายอะผมก็ไปเป็นสายนักแสดงอยู่พักหนึ่งเลยหลังจากนั้นยาวๆจนมันก็หลงลืมตรงนี้ไปนานมากๆแล้วก็เปลี่ยนไปเลยครับไปเล่นดนตรีบ้างไปทำนู่นทำนี่จนมาเต้นไปแข่งเต้นไปเป็นแดนเซอร์ให้กับศิลปินและพอมาถึงจุดที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยครับมันเป็นจุดที่ทำให้ผมระลึกได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะตอนที่เราไปเจอพี่บี้ความรู้สึกที่เราอยากจะเป็นนักร้องแบบศิลปินนะตอนนั้นอ่ะมันเป็นยังไงเพราะว่าเราได้ไปแบ็กอัพอยู่ให้กับพี่ๆศิลปินที่เขาขึ้นเวทีใหญ่ๆขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆถ่าย MV นู่นนี่นั่นแล้วเราเห็นเราได้ไปสัมผัสอีกครั้งหนึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้เติมไฟเติมไฟให้หมาเด็ก เด็กเติมไฟให้ผมแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากลองแล้วตอนนั้นก็มีโอกาสได้เข้าไปเดบิวต์ใช่ผมก็เคยเดบิวต์มาแล้วก็คล้ายๆกับพี่นัทเลยผมก็เคยมาที่นี่แล้วแล้วก็เคยสัมภาษณ์กับพี่แล้วเหมือนกัน ใช่ก็ยังเห็นป้ายตัวเองติดอยู่ข้างหน้าเหมือนกันเมื่อกี้แต่ผมก็เลือกที่จะพูดกับตัวเองตอนที่จะเข้ารายการว่ารายการนี้เป็นรายการสุดท้ายและเป็นก้าวสุดท้ายที่เราจะเลือกทำตรงนี้ถ้าสมมุติว่ามันจบออกมาไม่สวยไม่ดีหรืออะไรก็ตามเราจะพอแล้วกับเส้นทางนี้แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปเราได้เจอกับแก๊งนี้นี่แหละครับซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันทำให้ผมแบบกลับมาโหอยากจะลองสู้อีกสักรอบอ่ะเป็นแบบก๊อกสุดท้ายที่แบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไปให้สุดผมก็เลยไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเราก็ทำตามฝันไปแต่ว่าขอบคุณที่แบบมีตรงนี้อยู่ที่ทำให้คอยเติมไฟให้ผมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมต้องเรียกว่าเป็นเกิดมาในครอบครัวที่ได้ยินเสียงดนตรีมาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยคือป๊าเมื่อก่อนป๊าเล่นกีตาร์เคยสอนกีตาร์แบบจริงจังเลยแล้วส่วนมาก็ร้องเพลงมาก่อนซึ่งตั้งแต่เด็กเราเติบโตมากับเสียงเพลงเหมือนฝังอยู่ในลึกๆหัวใจเราว่าเราชอบสิ่งนี้แต่ว่ามันก็มีอยู่วันหนึ่งที่เหมือนเราโตขึ้นมาเป็นช่วงเพิ่งขึ้นมัธยมเราก็แบบเฮ้ยอยากเล่นกีฬาเราก็เลยอ่ะยังไงดีระหว่างจะขอแม่ไปเรียนเต้นกับซ้อมกีฬาซึ่งตอนนั้นณวันนั้นไม่รู้ด้วยอะไรเราก็เลือกว่าเอ้ยฉันจะเป็นนักบาสด้วยฉันอยากเล่นกีฬาก็เล่นมาเรื่อยๆครับตอนแรกก็อยากเป็นนักกีฬาบาสอาชีพด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า
โอ้ยร่างกายดันไม่ไหวว่ะมันบาดเจ็บบ่อยเกินก็เลยอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นก็เลยหยุดเล่นบาสไปก่อนปุ๊บขึ้นช่วงปี 1ก็มีโควิดช่วงนั้นที่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแล้วก็เปิดดูเขาเรียกว่าไงพวกสเตจต่างๆหรือว่าพวกนักร้องต่างๆไอดอลเกาหลีหรือว่านานาชาติแล้วก็เปิดดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเรามีสิ่งที่เราชอบมากงั้นเดี๋ยวถ้าหมดโควิดเนี่ยจะลองไปเรียนเต้นสักทีเพราะว่าอยากเรียนตั้งแต่ประถมแล้วแต่ไม่เคยได้เรียนคือวันหนึ่งพอเราเริ่มแบบพัฒนาขึ้นมาเราได้รับโอกาสเป็นแดนเซอร์ซึ่งแดนเซอร์ไม่ได้อยู่ในแผนเลยผมรู้สึกว่ายังไงวะมันมาได้ไง แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นโอกาสที่ยื่นเข้ามาดังนั้นเรารับไปก่อนเราก็เรียนไปรับงานเต้นไปเรารับงานเต้นปุ๊บเราได้เงินแล้วก็เอาเงินก้อนนี้วนหมุนไปเรียนเต้นต่อ ก็วนลูปอย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับแล้วก็เริ่มได้มีโอกาสมากขึ้นก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ได้ครูที่เขาซัพพอร์ตเรามากๆให้โอกาสเราให้เราได้แบบลองไปคิดท่าเต้นให้กับศิลปินท่านอื่นหรืออะไรเงี้ยก็ได้โอกาสมากขึ้นไปเต้นคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นก่อนที่ผมจะได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยผมส่งไปหลาย10ออดิชั่นเลยครับเกิน 20-30 อันไม่เคยได้สักอันเลยครับก็ถามว่าท้อไหมก็ท้อแต่ว่าเราก็ชอบอะครับเราก็ส่งไปเรื่อยๆเพราะเป็นสิ่งที่เราอยากทำก็รู้สึกว่าถ้าไม่ยอมแพ้สักวันมันก็คงจะได้แหละเราก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆต้องบอกว่าบ้านผมทำบริษัททัวร์ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเส้นทางนี้เลยแต่ว่าสิ่งที่เราได้เจอมาตั้งแต่เด็กมันคือเรื่องของดนตรีพ่อผมร้องเพลงให้ลูกค้าฟังแม่ผมร้องเพลงให้ลูกค้าฟังผมเรียนรู้การร้องเพลงจากพ่อกับแม่ก่อนครั้งแรกเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันดูสร้างความสุขให้ผู้คนได้จังเลยเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆพ่อกับแม่ผมสอนแค่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่มันใหญ่โตขอแค่เป็นคนดีกับเป็นผู้ให้ก็พอแล้วอะไรที่ผมให้คนอื่นได้บ้างมันมีช่วงหนึ่งที่พ่อผมป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วแบบว่าเขาเกือบมีโอกาสจะเขาเรียกว่าอะไรเกือบไม่รอดแล้วกันโอกาสรอด 20% แล้วแบบผมก็ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อที่จะจริงๆก็พอยตอนนั้นคือการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวแทนพ่อแหละถ้าสมมติว่าพ่อไม่ได้กลับมาจะทำยังไงก็ไปเล่นเปิดหมวกแต่สิ่งที่ผมได้กลับมามันไม่ใช่แค่เม็ดเงินมันคือเรื่องของรอยยิ้มของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้บ้างว่าใครผมรู้สึกว่านั่นแหละถ้าถามว่าผมให้อะไรได้บ้างผมไม่ใช่คนที่มีเงินทองอะไรมากมายเพราะบริษัทผมก็ล้มละลายตั้งแต่โควิดสิ่งเดียวที่ผมจะให้ได้คือความสุขกับรอยยิ้มเท่านั้นเองผมก็เลยตัดสินใจว่าผมอยากเป็นนักดนตรีจนได้เข้าแข่งขันโครงการ To Be Number One ก็ได้ที่2ระดับประเทศมาพอกำลังจะจบม.6 แม่ก็เสียพอจบม.6 พ่อก็เสียสรุปก็คือเสียกันหมดเลยเหลือผมกับพี่ชายแค่2คนเหมือนตอนนั้นแบบพอเราไม่มีเสาค้ำใจเนาะเราต้องอยู่คนเดียวตัดสินใจทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่แบบว่าผมรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากผมเคยตื่นมานอนมองเพดานทุกวันตอนเช้าหันไปมองข้างเตียงปกติผมนอนกับพ่อเพราะพ่อผมป่วยผมต้องดูเขาทุกวันที่เขาเสียไปแล้วผมก็ตื่นมานอนมองแล้วผมก็มองเพดานแล้วผมก็แค่คิดในใจว่าเราต้องตื่นมาทำอะไรอีกวะเราไม่มีเป้าหมายเลยอะไรแบบผมเดินขึ้นบ้านชั้น3มองหน้าตัวเองตอนนั้นผมก็หนวดเฟิร์มผมยาวไม่ดูแลตัวเองแบบชีวิตผมไม่มีอะไรแล้วไม่เหลือความหมายอะไรแล้วอะไรเงี้ยแบบผมสามารถมองชั้น3แล้วโดดลงไปได้เลยอะไรเงี้ยตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าท้ายที่สุดมันมีคืนหนึ่งมั้งที่ผมตัดสินใจแบบว่านั่งคุยกับตัวเองหน้ากระจกเหมือนที่ผมบอกว่าท้ายที่สุดการเคลียร์ปัญหาที่ดีสุดคือการพูดผมก็นั่งคุยกับตัวเองอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะถ้าพ่อกับแม่เห็นเขาไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ผมก็เลยตัดใจโกนหนวดปันต่อมาไปตัดผมแล้วผมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพความฝันผมเส้นทางใหม่ถึงเริ่มขึ้นผมโตเกินวัยมาหลายปีมากตั้งแต่14แบบว่าพ่อก็ป่วยเสาหลักครอบครัวแม่ก็ยังตั้งตัวไม่ได้เพราะว่าแบบว่าธุรกิจมันก็ล้มละลายอะไรเงี้ยเราเด็ก14กับพี่ชายที่ห่างกันปีเดียวถ้าพ่อไม่ได้กลับมาจะเลี้ยงครอบครัวยังไงวะผมเริ่มหาเงินตั้งแต่14ส่งตัวเองเรียนส่งพี่ชายพอเริ่มเข้าวงการเก็บเงินได้ก้อนแรกให้พ่อกับแม่ใช้หนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันผมโตเกินวัยมามากแต่ว่า
ตอนเนี้ยมันผมได้กลับไปเป็นเด็ก ผมสามารถผิดพลาดได้ ผมล้มได้ ผมมีคนแบบว่า เอ้ยตบไหล่ไม่เป็นไร ไปใหม่ เอาใหม่ทั้งที่เมื่อก่อนผมทำไม่ได้ ผมล้มไม่ได้ ผมเป็นคนภูมิใจในตัวเองเสมอไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าจะผิดพลาดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตอะผมภูมิใจในสิ่งนั้นเสมอ เพราะว่าทุกความผิดพลาด ทุกเหตุการณ์ที่ผมเจอมา ตั้งแต่เด็กจนโตตอนเนี้ยมันทำให้ผมเป็นผมในวันนี้ มันทำให้นินจาเป็นนินจาในวันนี้ครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยลืมเลยก็คือเรื่องของสิ่งที่เราสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่า วันหนึ่งผมจะเป็นนักดนตรี ที่สามารถสร้างเพลงให้เป็นแบ็กกราวด์ชีวิตของผู้คนได้ด้วย ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีคุณค่า เพราะว่าในวันหนึ่งถ้าเราต้องจากโลกนี้ไปอ่ะสิ่งที่ยังทำงานและเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราเคยให้อะไรไว้กับผู้คนก็คือดนตรีที่เราทำไว้ผมก็เลยอยากเป็นนักดนตรีแบบนี้ แล้วก็ผมก็เลยแค่แบบว่า ทุกครั้งที่ผมขึ้นสเตจผมยังพูดเสมอว่า ถ้าพ่อกับแม่อยู่พ่อกับแม่จะมีความสุขมาก ที่เห็นผมมีความสุขจากการสร้างความสุขให้ผู้คน เอาจริงผมเป็นคนไม่ได้ชมตัวเองบ่อยค่อนข้างที่จะ perfectionist จะรู้สึกว่ามีแบบช่องว่างให้มันไปได้อีก ไม่ว่าจะดีขนาดไหนผมยังรู้สึกว่ายังดีได้อีก แต่ว่าลึกๆแล้วผมว่าผมก็ภูมิใจในตัวเองภูมิใจที่เราไม่เคยยอมแพ้เราไม่เคยปล่อยมือกับอะไร เราทำมันจนมันจะออกมาเป็นเรื่องจริงอะครับ เพราะว่าผมว่าตอนเนี้ยผมยังไม่เรียกว่าเป็นความสำเร็จดีกว่าแต่ว่ามันคือก้าวแรกเป็นก้าวแรกที่ผมภูมิใจมาก แต่รู้ใช่ไหมว่าการชื่นชมตัวเองเป็นสิ่งที่ดี ๆใช่ครับโล ลองดูลองดูเผื่อมันจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานเยอะขึ้น อ๋อแวบเข้ามาสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมได้เจอแล้วกัน คือผมรู้สึกว่า อาจจะนอกเรื่องนิดนึงแต่ว่าอยู่กับทั้ง4 คนเนี้ยผมรู้สึกว่า ผมกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น อาจจะสังเกตได้ว่าตอนแรกๆที่รู้จักอะ ธดาไม่ใช่คนแบบนี้ ใช่ผมจะพูดน้อยมาก ใช่ ผมจะพูดน้อยมาก ใช่ ผมจะ ไม่กล้าเล่นนู่นเล่นนี่หรือว่าอะไรมันแค่รู้สึกอุ่นใจแล้วก็รู้สึกว่า ผมสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่อ่ะผมสามารถพูดอะไรโง่ๆที่อาจจะแม่งแบบไม่ตลกเลยอ่ะแต่ก็ยังหัวเราะให้ผม ก็มันตลกไง รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นก้าวแรกของเรา4 คนที่ผมภูมิใจมาก โอเค ไม่ดี เก็บไว้ผมต้องบอกว่าจริงๆผมมีอะไรบางอย่างที่คล้ายธดา ก็คือเรื่องความเป็น perfectionist เหมือนกัน ใช่มีความแบบว่าจะไม่ค่อยชมตัวเองเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าอันไหนมันดีอ่ะผมจะเป็นคนที่แบบดีนะ แต่นึกออกไหมดีนะ แต่มันต้องมันอีกนิดนึงจะเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะกับการที่เป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามว่าภูมิใจไหมก็จริงๆก็ภูมิใจที่อย่างน้อยเราก็เติบโตมาเป็นคนที่ดีได้สำหรับผมนะพ่อกับแม่ผมคือคนที่ซัพพอร์ตผมทุกเรื่องไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ตามคือไม่เคยมองว่าเขาจะลำบากหรืออะไรเลยตั้งแต่เด็กยันโตขับรถไปรับไปส่งไม่ว่าที่บ้านจะมีเงินหรือไม่มีเขาไม่เคยกดดันผมว่าผมต้องไปเป็นอันนี้เพื่อหาเงินมาให้ครอบครัวอยากทำอันนี้หรอทำตามฝันหรอทำไปเลยที่บ้านลำบากหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อกับแม่หาให้เดี๋ยวพ่อกับแม่ทำเองไม่เป็นไรคือเขาซัพพอร์ตผมทุกอย่างอะไรเงี้ย
ผมเข้าใจพี่ไทยมากเพราะว่าแบบว่าเรื่องครอบครัวโคตรสำคัญกับสำหรับพวกเรา จริง มันคือแบบว่าพื้นฐานที่โคตรต้องสำคัญและแข็งแรงมากๆเราถึงแบบสามารถเดินหน้าได้อย่างมั่นใจและแบบว่าหันหลังกลับไปเราจะยังแบบไม่เป็นไรไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้ต้องขอบคุณตัวเองอย่างหนึ่งที่ยังไม่หยุดทำตรงนี้ เพราะว่าคำพูดของพ่อกับแม่ผมเนี่ยแหละ วันที่ออกมาจากรายการ ผมก็กลับไปคุยว่า อาจจะพอแค่นี้นะ จริง ๆ อาจจะพอแค่นี้ ก็เล่าให้เขาฟังแต่เขาแบบว่าเขาก็พูดว่า ทำไมอ่ะแบบลองสู้อีกสักรอบสิแล้วก็สุดท้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ ก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ ภูมิใจที่วันนั้นเราตัดสินใจที่จะไอ้นี่ต่อไม่เถียงแม่ฮะ ผมเป็นคนที่มีจิตใจที่บอบบางมาก อันนี้ ๆ มาก อันนี้ได้ มากถึงมากที่สุด เชื่อไหมบางทีแค่โดนตะคอกอะผมน้ำตาคลอแต่ผมไม่พูดเลยใช่ แบบหรือว่าตัวเองทำพลาดนิดเดียวอะผมเป็นคนที่เก็บมาคิดเยอะมาก แล้วแบบ ทำไมฉันจะไม่รู้ ใช่ ปกติ ทำไมฉันจะไม่รู้ ผมก็จะเป็นบ้ากับตัวเองไปเลยอะระยะหนึ่งแต่ว่าผมก็จะไม่แสดงออกมาขนาดนั้นคือมันจะตีกันในหัวแหละพี่ตีกันในความรู้สึก แต่มันใช่แต่มันไม่ออกมาเป็นฟิสิกอลให้คนอื่นได้เห็นนะ ลูกผู้ชายอก4 ศอกกันเนาะ ใช่เราพยายามเป็นคนแมนๆไงเราก็อยากโตถามแต่ว่าคือเราพยายามเป็นคนที่โตไว้ยแต่ว่าเรื่องของการรับรู้ความรู้สึกกับสภาพจิตใจอะมันห้ามไม่ได้ว่าเราจะอยู่ในระดับไหน แต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นคนที่โตแล้วหรือไม่โตเว้ยใช่ ดังนั้นผมจึงเป็นคนที่พยายามชมตัวเองบ่อยมาก ด้วยเรื่องราวที่เคยเจอมาด้วย เคยโดนกดดันมามากๆ เคยโดนกดขี่มามากๆด้วย แล้วก็ผ่านเรื่องราวร้ายๆในชีวิตมาแทบจะคล้ายนินจาเลย แต่ว่ามันเกิดคนรอบตัวผมที่ผมรักเหมือนกัน แต่มันไม่ได้เกิดโดยตรงกับตัวครอบครัวผมก็สูญเสียคนที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตเหมือนกัน ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้สภาพจิตใจผมเป็นอย่างนี้มั้งใช่เอาจริงหลายอย่างที่เห็นอะเหมือนจะเข้มแข็งแต่ก็ไม่ได้รับมือได้นะ แต่ว่าก็ยังมีเหมือนที่พูดเลยครับมีคนรอบข้างที่ดี คอยช่วยอยู่ เวลาเรามีอะไรเราจะทักไปตลอด แกไม่ได้เนียนหรอกนะ แกไม่ได้เก็บเนียนหรอกะ ก็ไม่เนียนหรอกเพราะทักลงกลุ่มตลอดไง เข้าใจไหมประมาณนั้น ก็รอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะพิมพ์ลงมา ครับดังนั้นผมเป็นคนที่ชมตัวเองบ่อยมาก แล้วก็ผมจะชอบแบบเอาจริงๆผมเป็นคนชอบให้คนอื่นชมมาก เหมือนเป็นเด็กต้องการความรักอะไรประมาณ นี่ นั้น หล่อจังเลยเต็ง รู้อยู่แล้ว เอาจริงเวลาชมอะที่เห็นเหลืองๆอะคือกูชอบนะเว้ย รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย กูชอบชมมาอีก เอาชมอีก โอเค คือผมเป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าไม่ใช่คนเหลิงนะ ผมไม่ใช่คนติดเหลิงเลยแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบมีความสุขอะมันมีคน จริงใจดีวะ สมมุติ บางวันที่พี่ชมว่าวันนี้เต้นดีขึ้นเนี่ยพี่ผมแอบไปยิ้มคนเดียวพี่รู้ว่าวิ บ้าจริง พูดอะไรออกมาจริงในใจแบบอย่างน้อยก็มีคนเห็นว่าเต้นดีขึ้นโอเคมีกำลังใจต่อแล้วอะไรเงี้ยใช่มันก็ไม่ได้เป็นฟิลนั้นครับแล้วก็พยายามชมตัวเองบ่อยๆใช่ ที่มาที่ไปของคอนเซปต์ Generate ก็คือ พวกเราก็คุยกันว่ายังไงดีกับเพลงแรกที่เป็น pre debut ก็คุยกันสักพักจนสรุปเลยว่าเราอยากจะโชว์ในพาร์ทของสกิลแต่ละคน ให้คนที่อาจจะรู้จักเราอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเพิ่งได้มารู้จักได้เห็นตัวตนเราชัดเจนมากขึ้นครับได้โชว์ในพาร์ทที่แต่ละคนแข็งแรงเช่นนินจาก็จะเป็นโวคอลที่แบบไฮโน้ตสุดยอดไปเลยพี่เพลงก็จะเป็นแบบ all rounder ทุกคนจะเห็นพี่เพลงทั้งเต้นในพาร์ทโหดๆแล้วก็ได้ร้องในไฮโน้ตเหมือนกันพี่นัทก็จะเป็นโวคอลบวกวิชวลช็อตหล่อๆก็จะเห็นแบบพี่นัทแบบนี่ขึ้นมาส่วนธาดาก็จะเป็นเต้นกับแรปครับก็เอาจริงผมรู้สึกว่าทุกคนทำได้ทุกอย่าง ซึ่งมันเหมือนที่ตอนแรกที่บอกว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัวก็คือ ถึงแม้แต่ละคนจะโดดเด่นในด้านไหน แต่ว่าพอมา mix ทุกคนสามารถทำให้ภาพรวมออกมาดูแบบกลมกลืนได้ผมชอบ break dance ใช่ break dance เป็นพาร์ทที่ challenge พวกเรามาก ด้วยท่าที่ยาก แล้วก็ใช้สกิลค่อนข้างเยอะพอถ่ายจริงๆทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆ คิดคล้ายๆกันเพราะว่ามันเป็นท่อนที่ค่อนข้างชาเลนจ์ที่สุดของเพลงนี้ครับ ที่จริงมันก็มีท่อนที่จดจำเป็นพิเศษเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจดจำทั้งเพลงเพราะเราทำมันมาด้วยกันเราสร้างมันมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากพวกเรา4คนที่เริ่มต้นมาด้วยกันตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มรับตั้งแต่เริ่มร้องยันจบเพลง มันน่าจดจำทั้งหมดเลยครับเพราะว่าทุกสิ่งที่ทำมามันคือ เราใส่ความพยายามเราเต็มที่กับมันจริง ข้อดีคือเราช่วยกัน ๆ ใช่ข้อดีคือเราช่วยกันครับ ส่วนของผมก็ผมชอบทั้งเพลงนะ พอพูดกันตามตรง แต่ว่าพาร์ทที่แบบเราต้องพูดถึงจริง ๆ คือ dance break มันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า dance break เป็นพาร์ทเดียวที่เราถ่ายเทคเดียวเราได้เลยใช่เป็นพาร์ทที่แบบว่าอ่ะเราซ้อมกันมาหนักมากกลายเป็นว่าเป็น magic moment เราเดินไป4คนแบบเฮ้ยอันนี้มัน ไป1 2 ตอนนี้ dance break แล้วเราก็แบบรว 3 ม โคตร กั ซิ่ง เลย โคตรซิ่ง เป็นฟีลแบบบ้าไป โค เล ตร ย ซิ่ง ซิ่งไปเลย 1 2 3โคตรซิ่ง แล้วเราก็ ซัดเลย ซัดเลยแล้วจังหวะนั้นมันคือแบบ พี่เชื่อไหมว่าความรู้สึกของผมตอนนั้นน่ะผมไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้น4คนผมรู้สึกเราเต้นคนเดียว แต่มันคือ4คนรวมกันนั่นคือพาร์ทที่ผมรู้สึก ถ้าทุกคนลองสังเกตใน dance break ของพวกเราดีๆจะเห็นว่า นั่นคือ feeling และความรู้สึกที่เราใส่เข้าไปในนั้นจริง เพราะจริงๆอ่ะเสริมนิดนึงว่าหลังจากนั้นเราก็ถ่ายแดนเบรกกันอีกหลายเทคนะ แต่สุดท้ายแล้วเทคที่ดีที่สุดก็ยังเป็น เทคแรก เทคแรกอยู่ดี ใช่ มันเกินคาดครับมันเกินคาดที่เราคิดไว้มากแบบว่า พวกเราโฟกัส process มากกว่าผลลัพธ์แบบว่าเราแค่ตั้งใจทำทุกๆวันให้มันดี เพื่อที่จะเมื่อถึงวันสุดท้ายที่เราจะต้องถ่ายมันจะได้ออกมาดีที่สุดเพื่อให้แบบว่าคนดูได้รับชมสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเราที่พวกเราจะทำได้ แล้วก็ทันทีที่เราเห็นฟีดแบ็กตอบรับกลับมาพวกผมรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของพวกเรามาก ตื่นตันใจเลยเนาะที่ ใช่ ทุกคนแบบชื่นชมในสิ่งที่เราตั้งใจมาโดยตลอดอะไรเงี้ย ใช่แล้วแบบชอบตรงที่ว่าทุกคนแบบเห็นในสิ่งที่เราพยายาม แทรกเข้าไปในเพลงนี้อะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถของแต่ละคนที่เราพยายามหยอดเข้าไปว่าใครจุดเด่นตรงไหนอะไรยังไงแล้วเหมือนคนก็มองเห็นว่าจุดที่เราตั้งใจจะสื่อไปในนั้นอ่ะคือตรงไหน ซึ่งแบบผมรู้สึกว่ามันคอมพลีทตรงนี้แหละตรงที่เราตั้งใจใส่มันเข้าไปแล้วมีคนเห็น เรายอมรับอยู่แล้วเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราทำเราต้องแน่นอนว่าคำวิจารณ์เป็นสิ่งที่ควบคู่กับการเติบโตเสมอพวกผมรู้สึกว่าการที่ดอกไม้จะเติบโตได้อย่างสวยงามมันก็ต้องผ่านพายุฝนอยู่แล้ว ถูก เรารู้สึกว่านั่นคือเขาเรียกอะไรส่วนผสมชั้นดีที่ทำให้เราโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง คำวิจารณ์กับงานศิลปะผมว่ามาคู่กัน ใช่ มันคือของคู่กัน แล้วก็ผมรู้สึกว่า พวกเราเป็นคนที่โอบรับคำวิจารณ์ไว้ พวกเราจะนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุง เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดี อืม เนาะเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งแน่นอนว่าคำวิจารณ์ก็มีหลายอย่าง เราจะเลือกเก็บคำวิจารณ์ที่มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิจารณ์เพื่อไปต่อครับ ไม่รู้ว่ามันพูดว่าอะไร ติเพื่อก่อแล้วกัน ติเพื่อก่อใช่ใช่ ก่อ ใช่มันคืออันนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่าเราทั้ง 4 คนมี mindset แบบนั้นคือ อะไรที่มันติเพื่อก่อ เราจะน้อมรับมันไว้ เพราะว่าเราทุกคนนั้นมันเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วกัน ใช่ เราอยาก body perfect ครับ ที่จะโต เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เหมือนทุกคนที่มีจุดบกพร่องบ้าง ซึ่งก็ต้องขอบคุณที่ชี้ให้เห็นจุดเหล่านี้ แล้วเราก็จะไปต่อเหมือนกันทำให้มันอุดรอยรั่วนั้นไปเรื่อย ผมว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน ๆ เป็นเหมือนกัน พอเราเริ่มมีอะไรที่รู้สึกว่าอุ้ยไม่สบายใจอะจุดนี้เราเจอจุดที่อึดอัด ถักล อะ ง ไร ก อ ลุ่ม ย่าง เล เงี้ ย ยเราก็จะทักลงกลุ่มไปเลยพี่ผมอย่างนี้ว่ะเอ้ยเราอย่างนี้ว่ะอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มแบบดิสคัสกันแล้วว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วยคิดวิธีแก้ปัญหาเพราะต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาเนาะก็แบบแชร์กันแล้วก็หาทางที่ดีที่สุดที่จะสามารถผ่อนผันจุดนั้นได้ที่มันอึดอัดหรือว่าเครียดอะไรเงี้ย คือผมเป็นคนที่จะเคลียร์ความรู้สึกตัวเองได้ไวมากหมายถึงว่าเป็นคนคิดบวกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคน แสงสว่าง แสง เป็น สว่าง คนสว่าง ของเรา จริงๆคนนี้ เป็นคนคิดบวกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคิดมากไม่ค่อยดาวน์ไม่ค่อยดิ่งอะไรเงี้ยครับผมจะจัดการมันไวหมายถึงว่าแบบถ้าเป็นวันนี้ บางทีพรุ่งนี้ผมก็จะเหมือนลืมมันไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะหายอะไร จั เงี้ ด ย การได้เร็ว ใช่ใช่ใช่โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ โดยไม่ได้ต้องมันตั้งใจมันกับมันว่าแบบเราจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเราต้องทำอะไรแต่ว่าเหมือนอยู่กับมันแล้วก็ปึ๊บมันก็จะแบบปรับตัวไปได้เองทำจนมันเป็นความเคย มอง ชิน เป็น ไป ข้อ แล้ว ดี เลย ไหม ผมว่ามันก็เป็นข้อดีของผมนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้ผมสามารถมอบพลังงานตรงเนี้ยพลังงานบวกเลยตรงเนี้ยให้กับคนอื่นได้ด้วย ในเวลาที่คนอื่นกำลังดิ่งดาว อืมคำติคำวิจารณ์ต่างๆ ถ้ามันเป็นติเพื่อก่อ เรารับมันไว้
เอามามันไปเอามันมาเป็นพลัง แล้วก็ผลักตัวเองไปข้างหน้าต่อ แล้วก็ถ้าอันไหนรู้สึกแบบอยากเคลียร์ใจจริงๆ ผมจะใช้วิธีกอด ผมจะเดินบ่อยมาก บางทีแบบเดินไปหาเห็นใครเห็นเพื่อนคนไหนเอ้ยกอดหน่อย แล้วก็มีแรงขึ้นแล้วครับ คือจะใกล้ชิดไหม ไม่นะจริง ๆ ถ้าในกลุ่มเราเนี่ยธดา น้อยสุดไหม น้อยสุด ใช่ แต่ว่าแบบ น่าจะมาเวลาที่ ใช่ใช่ ที่มีอะไร เวลาที่มีอะไร หรือว่าเวลาที่แบบเห็นว่าใครรู้สึกไม่ดี อืม เราจะรู้สึกว่าแบบ ต้องทำอะไรสักอย่างนะ อืม อย่างน้อยเราพูดกับเขาไม่ได้เราก็กอดได้วะ ผมเป็นคนชอบเก็บ ผมพูดตรง ใช่ ผมเก็บเก่ง ตัวดี ตัว เลย ปี๊ดเลยตัวเนี้ย ผม ตั เก็ ว บ ดี ผมเก็บ เลย เก่งมากผมพูดจริงเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆคือ ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองวะ ผมรู้ว่าการเคลียร์ปัญหาในใจที่ดีที่สุดคือการพูดมันออกไป อืม แต่ว่าบางครั้งผมก็แค่รู้สึกว่าปัญหาของคนอื่นหนักมากพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมารับรู้ของเราก็ได้ เรายินดีเป็นถังขยะให้ผู้คน แต่เราจะไม่เอาขยะของเราไปให้คนอื่น นั่นคือ mindset ของผมมาโดยตลอดเลย พอมันเป็นเรื่องคำวิจารณ์แล้วเหมือนที่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ แต่สิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดในตอนนี้คือแยกพาร์ทงานกับพาร์ทส่วนตัว ชีวิตผมมีชีวิตต้องใช้ผมใช้ชีวิตให้มีความสุข ผมรู้ว่าผมเป็นใคร ผมรู้ว่าผมทำอะไร ผมทำเพื่อใครผมเป็นใครผมรู้ งานผมรู้ว่าผมทำอะไร ผมทำเพื่อสิ่งไหน เวลาผมเริ่มมีปัญหาปุ๊บผมจะเริ่มปลีกตัวแล้ว เป็นภาพอย่างนี้ นินจา ผมจะปลีกตัวแล้วมันจะเป็น เป็นไร เป็นไร ไม่ได้เป็นไร ไม่ต้อง มีอะไรมาพูด เป็น นี่ รู้ว่าเป็น อะไรแบบนี้ รู้ว่าเป็นไม่ต้องพูดไม่ต้องมาบอกไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมจะโดนแบบนี้ตลอดแล้วแบบทุกวันนี้ผมก็มีอะไรก็เริ่ม เป็นคนเปิดมากขึ้น พูดมากขึ้นแล้วกันเอาเป็นว่าแต่เราใช้คำว่าเราไม่ได้เอาขยะไปยัดใส่ แต่เราใช้เป็นว่าเราเล่าให้ฟัง เพื่อที่จะบางทีเราไม่ต้องการได้คำตอบ เราแค่อยากได้คนรับฟังเท่านั้นเองซึ่งพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะโอเค แล้วคำที่ได้ยินบ่อยสุดคือช่างแม่งไปเต้นกัน ไปต่อแล้วละ ไปกัน มันจะดูตลกไหมถ้าสมมติพี่เปรียบเราเป็นขยะ4รูปแบบ ต่างกัน ทุกคนเหมือนทุกคนมีความคิดที่ต่างกันแล้วถ้าใครเครียดเรื่องไหนสามารถทิ้งความคิดนั้นณขยะที่ถูกต้องได้ อ๋อ ถังขยะ อันนี้ ใช่ ถังขยะ รีไซเคิลอันตราย ลืมคำว่าถังไป ขยะแล้ว พ น วกเราคือขยะ พวกเราคือขยะ พวกเราคือถังขยะแล้วกัน โอ้ย ใช้ ไม่ คำว่า ทุกคนเป็นทั้งขยะและถังขยะให้กันแล้วกัน มันดูตลกไหม เป็นพื้นที่สบายใจให้กันแล้วกัน ใช่ เอาเป็นว่าแบบนี้ใช่นั่นคือวิธีการจัดการของผมครับ สำหรับความคาดหวังของพวกเราพูดไปทุกรายการเลยเอางี้ว่าเราอยากเป็นบอยแบนด์ระดับนานาชาติ ใช่เราไม่ได้อยากอยู่แค่ในประเทศหรือแถวๆนี้เราอยากไปทั่วโลกเราอยากเจอแฟนคลับทุกคน เราอยากมอบความสุขให้ทุกคน และขอบคุณทุกคนให้ครบจริง ๆ ที่คอยซัพพอร์ตเรามาตลอดใช่ เรามองไปในทางทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะพูดถึงในระยะสั้นตรงนี้ก่อนเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราต้องโฟกัสไปที่ตัวเราเองให้มากที่สุดสำหรับผมนะ คล้ายๆกับที่เราทำที่ผ่านมาก็คือเราจะไม่โฟกัสผลลัพธ์ แต่เราจะโฟกัสกับตัวเราให้มากที่สุดว่าเราจะต้องทำตัวเองให้ดีถึงขั้นว่า คนจะต้องมองเห็นเรา ถ้าเราอยากจะไปถึงจุดที่เป็น global ถ้าเราอยากจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้อะตัวเราต้องดีที่สุดที่เท่าที่เราจะทำได้ในทุกๆด้าน คือผมรู้สึกว่า ดนตรีมันช่วยผมในหลาย ๆ ครั้งในชีวิต ไม่ว่าตอนที่ผมรู้สึกแย่ขนาดไหน ผมรู้สึกว่าในวันที่แบบเหนื่อยแบบมองไม่เห็นอะไรแล้วก็ยังมีเสียงเพลงที่มันอยู่ข้างๆเรา ที่ทำให้เรารู้สึกไปต่อได้ ซึ่งที่มายืนอยู่ตรงนี้ผมก็อยากจะส่งต่อความสุข ผมอยากจะให้สิ่งนี้อย่างน้อยมันเป็นกำลังใจไม่มากก็น้อย ให้กับหัวใจใครสักคนที่รู้สึกว่าหมดไฟ อยากเป็นคนที่เดินข้างๆกับทุกคน เหมือนที่พูดกัน พวกเราจะไประดับโลก นั่นคือเป้าหมายที่ทำให้เราไม่เขว แต่ความคาดหวังของผม แต่ตอนนี้ผมเป็นคนไม่ค่อยคาดหวังอะเพราะว่าแบบว่าผมรู้ว่าผลลัพธ์เกิดจากการกระทำเท่านั้นกับ mindset ที่เราทำผมแค่อยากให้เรามีความสุขกับสิ่งที่ทำตรงนี้ ในทุกๆวันที่ลืมตาตื่นมา มันไม่ได้ง่ายทุกวันนะมันไม่ใช่วันที่แบบเราตื่นมาแล้วเราจะมี energy พร้อมทำทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าแบบผมแค่อยากให้เรามีความสุขและกอบโกยช่วงเวลา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้
5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าเราจะยังได้ทำสิ่งที่เรารักอยู่ไหมเราจะอยู่ตรงไหนเราจะยังอยู่หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ผมเรียนรู้มาตลอดแล้วก็ผมแค่อยากให้เราทุกคนมีความสุขแค่นั้นเลยส่วนถ้าถึงเป้าหมายมันก็คือกำไรที่ดีที่สุดของชีวิตแล้วก็เมื่อถึงตรงนั้นเราคงตอบแทนทุกคนได้อย่างเต็มภาคภูมิถึงแม้ว่าตอนนี้เราซูเปอร์ไทย4 คนจะยังไม่ได้มีอะไรที่การันตีได้ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นแน่ๆแต่สิ่งที่เรายืนยันได้คือเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง วันที่ถึงจุดแต่ยังไม่ทุกคนอยู่ Yup Together we fly จับมือกันไว้ครับแบบนี้ อ่ะ และ ไปกินส้มต โอ้โห มันจะ ช็อตขั้นสุด แล้ว เหมือนต่อโดมิโนขึ้นไปสูงสุดแล้วเตะตัดทางแล้วเมื่อกี้ส้มตำอ่ะ ำจับมือกันไว้แน่นๆอย่างนี้ครับ ใช่ทั้งพวกเราทั้ง ทุกคนเลย ทุกคน ใช่ โอเคครับจิโน่ฝากผลงานเดบิวต์ของ มา โอเค ได้เวลาขายของจ้า เวลาขายของพี่นัดเปิดแผงครับผมสำหรับเพลง Generate Pre Debut ของพวกเรา Super Thai นะครับ อย่าลืมไปฟังกันนะครับ เพียงเสิร์ชคำว่า Super Thai Official นะครับ ทุกๆ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลย จะได้ติดตามข่าวสารอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่แค่เพลง Generate ของพวกเรา ใช่ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะมีอะไรหลายอย่างงอกขึ้นมาอีกเยอะมากนะ คอน ก็อยา เท ก นต์ต่างๆนานาถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ว่าเราจะมีอะไรบ้าง หลังจากนี้ก็กดติดตามเอาไว้นะครับอย่างที่พี่นัทบอกครับ มาเติบโตไปด้วยกันนะจ๊ะ แม้ว่าตอนนี้ซูเปอร์ไทยจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ปีแรกอาจจะมีเสื่อพื้นหมอนใบ แต่ถ้า 5 ปีผ่านไปหมอนหายไปเสื่อยังอยู่ เจอกันเด้อ 1 2 3 Super Thai 1 2 3 Super Thai สวัสดีครับ ขอบคุณครับ